ในจักรวาลของสิ่งเหนือธรรมชาติถ้าเราจะพูดถึงผีตนใดที่ท้าทายจารีตและหักล้างกฎฟิสิกส์ของเซอร์ไอแซคนิวตันได้อย่างเด่นชัดที่สุดคำตอบนั้นไม่มีใครเกินกระสือไปได้เลยขณะที่วิญญาณตนอื่นอาจดำรงอยู่เป็นเพียงมวลพลังงานที่จับต้องไม่ได้หรือซอมบี้เป็นเพียงซากศพที่เคลื่อนที่อย่างไร้ทิศทางบนพื้นโลกทว่าผีสาวกระสือกลับเลือกแนวทางที่สุดโต่งด้วยการแยกชิ้นส่วนอวัยวะที่มีน้ำหนักมหาศาลออกจากร่างกายให้ลอยละล่องไปในอากาศปรากฏการณ์นี้มิใช่เพียงเรื่องราวสยองขวัญประดับค่ำคืนแต่มันคือนวัตกรรมทางจินตนาการระดับสากลของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่หลอมรวมวิทยาศาสตร์ชีววิทยาและไสยศาสตร์เข้าด้วยกันอย่างแยบยลเมื่อเราลองแปลเปลี่ยนมุมมองและวิเคราะห์โครงสร้างทางกายภาพของกระสือผ่านหลักวิศวกรรมและการบินจะพบข้อเท็จจริงทางกลศาสตร์ที่น่าสนใจมากเรื่องแรกคือระบบควบคุมเสถียรภาพโดยลำไส้ตามหลักฟิสิกส์การที่หัวมนุษย์ซึ่งมีมวลหนาแน่นจะลอยตัวได้โดยปราศจากปีกหรือไอพ่นถือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่พวงไส้ที่ขดไปมาและห้อยยาวลงมาของกระสือทำหน้าที่เป็นเหมือนลูกตุ้มถ่วงช่วยรักษาจุดศูนย์ถ่วงไม่ให้ส่วนหัวหมุนคว้างกลางอากาศยามปะทะกระแสลมโดยใช้กล้ามเนื้อหลอดอาหารและลำไส้โบกสะบัดเพื่อขับเคลื่อนมวลอากาศพุ่งตัวไปข้างหน้าเรื่องที่2คืออุณหพลศาสตร์ของแสงเย็นแสงวูบวาบสีเขียวอมฟ้าใต้คอของกระสือถือเป็นระบบการแปลงพลังงานที่มีประสิทธิภาพสูงมากเพราะมันคือแสงเย็นที่ปราศจากความร้อนเช่นเดียวกับหิ่งห้อยในเชิงชีววิทยาทางเลือกนี่คือสภาวะการพึ่งพากันระหว่างมนุษย์กับแบคทีเรียเรืองแสงพิเศษในระบบทางเดินอาหารที่ช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์กรดขาวให้กลายเป็นพลังงานโฟตอนเพื่อนำทางและพรางตัวในความมืดรู้ไหมว่ากระสือไม่ได้ดำรงอยู่เพียงลำพังในความเชื่อของเราเท่านั้นแต่มีชาติพันธุ์ในระบบความเชื่อร่วมกระจายอยู่ทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนจนเรียกว่าเป็นสมาคมหัวลอยแห่งอาเซียนก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นปีนังกาลันในมาเลเซียและอินโดนีเซียมานานังเกาในฟิลิปปินส์และม่าไหลในเวียดนามนี่คือหลักฐานทางมนุษยวิทยาว่าผู้คนในแถบนี้มีการส่งออกและแบ่งปันวัฒนธรรมหัวลอยพร้อมพวงไส้ร่วมกันมาอย่างยาวนานก่อนจะเกิดกรอบความร่วมมือ AEC ในยุคปัจจุบันเสียด้วยซ้ำแล้วใครสงสัยไหมว่าทำไมรูปลักษณ์ของกระสือต้องเป็นเพศหญิงในเชิงศิลปะมันคือการสร้างความย้อนแย้งที่รุนแรงเพราะใบหน้าของสตรีคือตัวแทนของความอ่อนโยนการให้กำเนิดชีวิตเมื่อภาพนั้นถูกกระชากออกมาพร้อมกับพวงไส้และตับไตซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความตายมันจึงก่อให้เกิดความประหลาดล้ำที่สะเทือนอารมณ์มนุษย์ได้ลึกที่สุดและเส้นผมที่สยายยาวของผู้หญิงยังช่วยสร้างความสมดุลเชิงทัศนียภาพร่วมกับสายรกและพวงไส้ที่พรุงพรังให้ความรู้สึกสุนทรีอันสยองขวัญมากกว่าเพศชายที่อาจดูเหมือนเศษซากจากอุบัติเหตุทางกายภาพหากย้อนกลับไปในวรรณกรรมโบราณดั้งเดิมกระสือไม่ได้มีหัวกับพวงไส้แบบนี้มาตั้งแต่แรกแต่ปรากฏตัวเป็นเพียงดวงไฟวูบวาบตามธรรมชาติเท่านั้นทว่าภาพลักษณ์กึ่งชีวะกึ่งไสยะในปัจจุบันถูกสร้างสรรค์ขึ้นโดยฝีมือของอาจารย์ทวีวิษณุกรนักวาดการ์ตูนไทยผู้ให้กำเนิดผลงานกระสือสาวในนิตยสารหนูจ๋าเมื่อปีพ.ศ. 2511ก่อนที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ยุค 70 จะนำไปขยายความต่อนี่คือการออกแบบและรีดีไซน์ผีโบราณให้มีโครงสร้างกายภาพชัดเจนเพื่อตอบสนองระบบแสงสีเสียงสมัยใหม่นอกจากนี้เงื่อนไขทางเวลาที่กระสือต้องกลับคืนสู่ร่างเนื้อก่อนรุ่งสางก็นำมาซึ่งข้อสมมุติฐานทางนิเวศวิทยาเกี่ยวกับระบบนำทาง homing instinct ถ้าหากนกอพยพใช้สนามแม่เหล็กโลกกระสือก็อาจใช้กลิ่นเฉพาะของร่างตนเองในการระบุพิกัดซึ่งจำกัดด้วยช่องสัญญาณของกลิ่นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมในหมู่บ้านหนึ่งจึงไม่ปรากฏกระสือซ้ำซ้อนกันเพราะอาจทำให้ระบบระบุพิกัดล้มเหลวและในมุมมองการแพทย์สมองคือศูนย์กลางความทรงจำกระสือได้พิสูจน์สมมุติฐานนี้อย่างสุดโต่งด้วยการทิ้งร่างกายไว้เบื้องหลังแล้วพาเพียงก้อนสมองกับระบบย่อยอาหารออกไปเผชิญโลกมันคือภาพสะท้อนของการแยกจิตสำนึกออกจากร่างเนื้อหรือ mind uploading ในรูปแบบไซไฟพื้นบ้านที่เกิดขึ้นก่อนยุคอินเทอร์เน็ต
พฤติกรรมและการดำรงอยู่ของกระสือจึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าไร้สาระหากแต่เป็นกระจกบานใหญ่ที่ส่องสะท้อนพฤติกรรมของมนุษย์ในยุคปัจจุบันได้อย่างเจ็บแสบที่สุดในชีวิตประจำวันเราต่างแยกหัวออกจากร่างกายอยู่ตลอดเวลาผ่านการคิดอย่างหนึ่งแต่กระทำอีกอย่างหนึ่งทุกครั้งที่เรานั่งนิ่งอยู่กับที่บนเตียงยามค่ำคืนแต่ปล่อยให้จิตสำนึกและสายตาโลดแล่นไปในโลกเสมือนผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนเรากำลังดำเนินปฏิบัติการแยกส่วนไม่ต่างจากกระสือเลยเพียงแค่เปลี่ยนจากการใช้พวงไส้เป็นการใช้สัญญาณเครือข่ายไร้สายหรือ Wi-Fi และเปลี่ยนจากแสงเย็นสีเขียวใต้ลำคอมาเป็นแสงสีฟ้าที่กำลังสะท้อนอยู่บนใบหน้าของเราในตอนนี้ต่างหากแล้วคุณล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวของกระสือในมุมมองนี้บ้างหรือเคยได้ยินเรื่องเล่าลี้ลับของผีหัวลอยตัวนี้ในรูปแบบไหนกันมาบ้างลองมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการเดินทางไปเจาะลึกเรื่องราวลี้ลับและปริศนาที่น่าสนใจในคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ค่ะ